สวัสดีเรายังมีชีวิตอยู่ก็ได้เห็นหน้ากันหลวงพ่อมานั่งอยู่ที่นี่ตั้งแต่07จนกระทั่งกี่ปีแล้วก็แสดงว่าเทศไปหลายการแล้วตั้งแต่มาที่แรกก็มีโยมมาประมาณ9 คน10 คนมาถึงวันนี้ก็น่าอัศจรรย์ธรรมะแผ่กว้างคำว่าธรรมะแผ่กว้างนี่มีประโยชน์ที่เราจะได้เรียกค่าจัดสรรให้มันเป็นของเราธรรมะนี่เขาบอกว่าเป็นส่วนกลางกุศลธรรมะก็เป็นกุศลอกุศลธรรมะทำที่ไม่เป็นบาปก็เรียกว่าอกุศลธรรมะที่นี่คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้แบ่งออกแล้วว่าอันนี้คือทางบาปอันนี้คือทางบุญถ้าใครทำบาปผลออกมาก็อย่างที่เราเห็นใครทำบุญผลออกมาก็อย่างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้คำว่ายัสสะปะปังกตังกามังกุสเลนะปะหิยติทำผู้ใดได้กระทำบุญเรียกว่ายัสสะกับธรรมกับกตังธรรมังกุศเลแปลว่าบุญถ้าใครทำบุญจะตามสนองเช่นอย่างที่หลวงพ่อพยายามจะยกตัวอย่างผู้ที่เขาทำบุญมาเช่นอย่างนางวิสาขาอย่างนี้ก็ถือว่าทำบุญมาพระพุทธเจ้าได้พิจารณาดูว่านางวิสาขาเนี่ยทำไมถึงรูปสวยรวยทรัพย์แต่ก่อนก็ได้ทำกุศเลนปิยติก็ได้ทำบุญมาก็ถึงพร้อมด้วยความสวยงามถึงพร้อมด้วยทรัพย์สินสมบัติถึงพร้อมไปด้วยธรรมะก็เลยสว่างคำว่าสว่างนี่คือหมายความว่ารู้แต่ก่อนเราไม่เคยรู้เวลานี้เรารู้แล้วก็เรียกว่าจะได้พบธรรมะการพบธรรมะนั้นมีหลายทางฟังธรรมเทศนาก็เลยบรรลุธรรมะนั่งสมาธิภาวนาก็ถือว่าได้บรรลุธรรมะการบรรลุธรรมะเหล่านี้ท่านว่าแต่ก่อนเคยทำบาปมาแล้วยาสัตว์ปาปังกสังกมังกุศลนิป
ปะหิยติโสมังโลกังปภาเสติพระมุตโตวชันติมาแล้วเวลานี้กลับตัวแล้วกลับตัวมาเป็นคนดีมาสร้างบุญสร้างกุศลเพราะมีดวงตาเห็นธรรมนางวิสาขานั้นพระพุทธเจ้าพิจารณาว่าทำมาแล้วกี่ชาติเราก็จะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทำเมื่อวานนี้ทำมาแล้วถึง500,000เรียกว่า500,000 ชาติไม่ใช่ธรรมดาเป็นหลายล้านวันนี่สร้างมาความดีเหล่านั้นได้ปรากฏชัดให้เห็นแจ้งก็จึงเรียกว่าสว่างแจ้งถ้าหากว่ามีใครมาบอกว่าทำบาปแล้วสว่างแจ้งมันเป็นไปไม่ได้เพราะบาปนั้นล้วนแล้วจะทำความทุกข์ให้แก่ตนและทำความทุกข์ให้แก่บุคคลผู้อื่นเรียกว่าสร้างบาปเรียกว่ามืดมนพระพุทธเจ้าเปรียบการสร้างบุญพระมุตโตวจันติมาเหมือนว่าพระจันทร์ในวันเพ็ญพระจันทร์ในวันเพ็ญนี่แจ่มใสสวยงามนุ่มนวลทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบเวลาเขามีขนมไหว้พระจันทร์เขามีเป็นขนมไหว้พระจันทร์เราได้ขนมไหว้พระจันทร์ก็เรียกว่าอร่อยเพราะฉะนั้นการที่ดื่มรสพระธรรมพระพุทธเจ้าจึงว่าชนะเสียสิ่งรสทั้งปวงรสหวานรสเค็มรสมันรสอะไรที่ว่าดีก็สู้รสพระธรรมไม่ได้รสพระธรรมนั้นจะเกิดขึ้นมาได้เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมการที่มีดวงตาเห็นธรรมได้นั้นก็ต่อเมื่อพยายามที่จะกำจัดอารมณ์ต่างๆที่มีอยู่ในตัวของเราเนี่ยถ้าเราเก็บอารมณ์ไว้เต็มที่มันจะเป็นโรคซึมเศร้ามันจะเป็นโรคที่น่าหวาดกลัวทำให้เกิดความทุกข์ถ้าหากว่าเราได้กระทำขึ้นมาโดยการสร้างสมาธิให้แก่เราแล้วก็จะเป็นการที่เรามาเห็นเองคนเขาบอกให้ว่าอันนี้คือธรรมก็บอกเฉยๆแต่ความเป็นจริงถ้าหากว่าเราไม่ทำแล้วเป็นธรรมก็อยู่ที่ธรรมก็ไม่สามารถจะมาอำนวยประโยชน์ผลประโยชน์ได้พระพุทธเจ้าได้ตรัสยกเรื่องของพระอังคุลิมานและสวยบาปตั้งข้าวคนถึง999โดยความเห็นผิดในที่สุดก็ถูกสาบาปไป 2,000 กว่าปียังมีคนพูดถึงอยู่ว่าการทำบาปเป็นเช่นนี้เมื่อเราเข้าใจและรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าสัพพะปาปัสสะอาการนัง
อย่ากระทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาให้พากันทำบุญถึงพร้อมสัจจิตาปริโยสัพพนังให้พากันนั่งสมาธินี่เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าเทศนาให้กับพระอรหันต์ 1,250 องค์ในวันมาฆบูชาเป็นวันที่มีปรากฏการณ์เช่นนี้เพียงครั้งเดียวในพุทธกาลว่าพระอรหันต์นี่คือผู้ที่หมดไปแล้วจากกิเลสเรียกว่าพระอรหันต์การที่จะหมดจากกิเลสได้ต้องอาศัยการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาให้เกิดขึ้นจึงจะบรรลุได้เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราพากันทำนี่เราพากันละท่านทั้งหลายที่มาเรียนครูสมาธิกันเยอะอยู่ก็ได้พากันทำเช่นนั้นช่วยกันกำจัดอารมณ์ที่เกิดขึ้นมานี่มันมาสร้างภาพเขาเรียกว่าฝันหวานอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสร้างภาพขึ้นมามันไม่ใช่ของจริงถ้าเป็นของจริงแล้วต้องนั่งสมาธิเห็นด้วยตัวเองการเห็นด้วยตัวเองโยมนั่งสมาธิอันดับแรกจิตใจมันฟุ้งซ่านมีอารมณ์คิดไปต่างๆนานานั่นเขาเรียกว่าอารมณ์แต่พอมาเริ่มนั่งสมาธิเหลืออารมณ์มาเดียวคือพุทโธพอเหลืออารมณ์มาเดียวแล้วก็เรียกว่าจิตเป็นหนึ่งนี่ที่จะเห็นทำได้ก็เพราะกำจัดอารมณ์นี่มันเยอะพออารมณ์มันเยอะพอเรานึกพุทโธอารมณ์มันก็กลัวมันหนีหมดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงพระนามว่าพระชินมารชินนะแปลว่าชนะด้วยการนั่งสมาธิภายใต้ต้นโพธิ์พุทธคยาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินเดียทีนี้เราก็นั่งอยู่ที่ไหนก็ได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าอากาลิโกไม่เลือกการไม่เลือกเวลาถ้าเราไปมัวแต่เลือกการเลือกเวลาอยู่อารมณ์มันไม่เลือกให้มันทับถมกันมาทับถมไม่ใช่นะตั้งแต่เราเป็นเด็กมาถึงป่านนี้มันทับถมหลายทับหลายซ้อนเพราะฉะนั้นการที่จะแก้อารมณ์เหล่านี้ออกไปได้นั้นก็จำเป็นอย่างเดียวคือทำจิตของเราให้เป็นหนึ่งเมื่อทำจิตเป็นหนึ่งได้แล้วก็เรียกว่ากำจัดอารมณ์ออกไปเป็นแถวออกไปก็เรียกว่ากระเทาะอารมณ์ถ้าเราไม่กระเทาะปล่อยให้อารมณ์มันหุ้มห่อเข้ามาวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วัน
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพิ่มเรื่อยไม่ได้เอาออกเลยแม้แต่น้อยก่อนจะทำความลำบากให้แก่เราพอจวนจะตายก็บอกว่าพุทโธพุทโธพุทโธที่ไหนได้นึกไม่ออกไม่เคยนึกอย่างนี้เพราะมันก็ไม่เรียกว่าอารมณ์ที่มีอยู่มากมายไม่สามารถที่จะกระเทาะออกไปได้แต่ถ้าหากว่ามานั่งสมาธิภายใต้ต้นโพธิไม่ใช่มานั่งสมาธิที่พวกเราพากันกระทำสมาธิกันอยู่ในเวลานี้พอมานั่งสมาธิก็คลิกกระทบไปทีหนึ่งพอนั่งสมาธิก็กระทบไปทีหนึ่งอารมณ์อาจจะเป็นแสนเป็นล้านพอกระทบทีหนึ่งก็เหลือเป็นหมื่นเป็นแสนกระทบอีกทีหนึ่งก็เหลือเป็นร้อยเป็นพันก็ค่อยๆยังชั่วที่จะเอาตัวรอดได้คนยังไม่เข้าใจว่าการทำสมาธินี่มันเป็นของยากเย็นแข็งใจแต่ว่ามาบัดนี้หลวงพ่อได้มีหลักสูตรแสดงถึงสมาธิให้โยมทั้งหลายออกได้อ่านเป็นตัวหนังสือไม่ใช่ได้อ่านอย่างเดียวได้เรียนด้วยไม่ใช่ได้เรียนอย่างเดียวจบแล้วก็เป็นครูสอนสมาธิด้วยดูแต่ก่อนเราหาครูสอนสมาธิต้องหาไปเถอะ10 ปี20 ปีก็หาไม่ค่อยได้เพราะว่ากว่าจะเป็นครูสมาธิได้ต้องแก่งอมแล้วต้องใช้เวลานี้หลวงพ่อยนต์แต่ก่อนใช้10 ปี20 ปีเดี๋ยวนี้ย่นเหลือ6 เดือนเท่านั้นเองโอ้ยเป็นครูได้เต็มประเทศไทยเลยเป็นครูได้ยังไงเราเป็นครูได้เราถามดูครูผู้ที่สอนสมาธิในจุดมุ่งหมายความประสงค์ที่ทำสมาธินี่ต้องการอะไรทุกคนก็บอกแต่ก่อนไม่รู้ว่าต้องการอะไรบอกว่าต้องการความสบายมันผิดไปแล้วเพราะเราทำสมาธินี่เราจุดมุ่งหมายคือพลังจิตนี่จะก่อตัวไปทีละน้อยอย่างที่เรานั่งสมาธิ5 นาทีได้5 นาทีก็ได้ตั้งเยอะลองคิดดู5 นาทีพุทโธก็ได้ตั้งเป็นหลายร้อยแล้วแล้วนั่งเป็นนานเข้าพลังจิตตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอัตโนมัติเหมือนกันกับเรารับประทานอาหารเนี่ยเรารับประทานอาหารทุกวันเนี่ยไม่ใช่รับประทานทีเดียวตั้งเป็นหลายร้อยกิโลรับประทานแค่ช้อนเดียวแล้วทำไมชีวิตยังมีอยู่ได้เพราะมันเป็นความหมายว่าถ้าใครได้ทำสมาธิแล้วจนกระทั่งจิตเป็นหนึ่งได้แล้วก็เริ่มกระเทาะออกไปแล้วทีหนึ่งวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่ได้เป็นอาทิตย์เฉยๆไม่ใช่จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเฉยๆแต่ว่าเป็นวันที่เราได้ทำลายกิเลส
แม้แต่นิดเดียวก็ถือว่าได้ทำลายในสิ่งที่ไม่ต้องการก็เรียกว่าขยะมูลฝอยหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าเป็นพวกน้ำเสียเมื่อเราทำสมาธิจิตมันสงบกำจัดอารมณ์ได้แต่ละครั้งนั้นเรียกว่าเรากำจัดน้ำเสียแล้วก็มีน้ำดีเป็นส่วนที่เราได้มาจากการทำสมาธิจะนั่ง5 นาที10 นาทีกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ก็ได้เป็นของเราจริงๆไม่ใช่ว่ามาพูดกันเล่นๆแล้วบางคนก็มาคิดว่ามานั่งสมาธิมาทำสมาธิไม่เห็นได้อะไรกลับบ้านมือเปล่ามันไม่เปล่ามันเป็นของมีความหมายอย่างยิ่งว่าเราได้กระทบอารมณ์ต่างๆออกไปแล้วก็มารวมตัวเป็นพลังจิต5 นาทีก็เป็นพลังจิต10 นาทีก็เป็นพลังจิต100 นาทีก็เป็นพลังจิตเหมือนกับเราพากันสะสมเงินสตางค์หนึ่งก็เงิน10 สตางค์ก็เป็นเงินแต่ก่อนหลวงพ่อยังเป็นเด็กอยู่นะเคยไปซื้อขนมจีนบอกว่าเอาเต็มอิ่มเลยเท่าไหร่3 สตางค์อิ่มเลยว่างั้นเถอะอิ่มก็อิ่มมาจนถึงปัจจุบันนี่ถ้าหาว่าอิ่มบุญมันก็อิ่มมาถึงปัจจุบันนี่ปัจจุบันเยอะเมื่อเราสะสมไปแล้วเรารู้หนทางแล้วว่าทางนี้คือเป็นทางที่สว่างไสวเป็นหนทางที่แจ่มใสปลอดโปร่งก็เราก็สงบดีแล้วก็นั่งกับสมาธิแป๊บเดียว5 นาที10 นาทีก็สุดแล้วแต่ก็ได้แล้วได้เป็นชิ้นได้เป็นอันมาจริงๆไม่ใช่แต่ว่าเราจะมานึกพุทโธต้องใช้เวลานานนึกคำเดียวก็ป้องกันนรกได้แล้วพระพุทธเจ้าได้แสดงว่าพุทธังสรณังคตาเสนะเตกมิจฉันติอปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังปุเรสามิติว่าใครมานึกพุทโธพอนึกพุทโธได้คำเดียวเท่านั้นก็สามารถปิดนรกได้หมายความว่านึกถึงพุทโธแล้วก็ถือว่าพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิจฉันติอปายภูมิงปิดนรกเลยสามารถปิดนรกได้อปายภูมิงมนุสสังเทหังเทวกายังร่างกายอันนี้แทนที่จะกลายเป็นกระดูกอย่างเดียวกลายเป็นก้อนธรรมะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าอมฤตธรรมเป็นอมฤตธรรมที่จะติดตนตามตัวเราไปก็เหมือนกันกับพระองค์หนึ่งที่ท่านไปบิณฑบาตบ้านโยมทุกวันวันนั้นโยม
พระท่านพิจารณาดูโยมจะตายในวันนี้แล้วพุทโธก็ไม่ได้สักหน่อยก็เลยเดินไปยืนหน้าบ้านภรรยาก็บอกว่านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าสัตว์ข้าพระท่านก็ไม่ไปท่านก็ยืนเฉยโยมก็บอกว่าไปโปรดสัตว์ข้างหน้าซะ2 4 3 4พระก็ไม่ไปก็เลยนิมนต์ขึ้นไปบ้านนิมนต์ขึ้นไปบ้านแล้วก็ไปถามโยมผู้ชายเป็นยังไงบ้างโอ้ยบอกว่าป่วยหนักเต็มทีแล้วนิมนต์พระคุณเจ้าจะทำยังไงก็ช่วยเถอะพระองค์นั้นประสิทธิ์ก็บอกว่าไอ้ตาคนผู้ชายนั้นมันเป็นนายพรานพระท่านก็ไปบอกว่าพุทโธมันก็บอกว่าไอ้แดงเพราะว่าเอาหมาตัวไอ้แดงไปไล่สัตว์พุทโธไอ้ดำพุทโธไอ้ด่างไม่เคยนึกพุทโธเลยจะมานึกพุทโธมันก็นึกไม่ไหวพระท่านก็เลยบอกว่าโยมสิ่งที่ดีกว่านั้นมีอีกเยอะโยมว่าตามมานะครับมันพุทโธพุทโธตายพอดีแล้วพระทีนี้พระท่านก็ไปเดินโยกรมในละแวกนั้นก็เทวดามันนึกได้ว่าพระองค์นี้ไปบอกพุทโธให้เราแล้วเราก็ได้มาเกิดเป็นเทวดาเห็นบุญคุณท่านก็เลยไปกวาดทางเดินจงกรมถวายให้ทุกวันพระท่านก็สงสัยว่ามันไม่มีบ้านคนแล้วมันใครมากวาดให้พระท่านก็เลยไปแอบดูหมายความว่าพระสิเดชจงกรมไปแอบดูว่าใครมาพอรู้สึกว่าว่างคนเทวดาตัวองค์นั้นก็มาถึงก็กวาดแป๊บเดียวก็เสร็จพระท่านก็บอกว่าหยุดโยมอย่าเพิ่งไปก็ถามว่าโยมเป็นไงถึงมากวาดถนนให้หลวงพ่อเดินจงกรมบอกว่าก็ท่านไปบอกพุทโธให้ผมคำเดียวเท่านั้นไม่งั้นผมก็ไปนรกแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อต้องการความดีแล้วความดีไม่ได้อยู่ที่ไหนเมื่อต้องการแสงสว่างแล้วแสงสว่างก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเราสว่างรุ่งโรจน์เพราะฉะนั้นเมื่อมาได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จำเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้พวกเราทั้งหลายได้เดินหนทางไปในทางที่ถูกต้องอย่างเราพากันมานั่งสมาธิกันจะเป็นครูสมาธิก็เรียกว่าหรือจะเป็นชินสาสมาธิจะเป็นปุริสาสมาธิจะเป็นคณสาสมาธิโยมมีโอกาสมาทำสมาธิได้ก็ประเสริฐนักดูแต่ในพรานนึกพุทโธตัวเดียวมันก็ยังพ้นนรกไปได้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายนึกพุทโธไม่ได้เสียอะไรนึกพุทโธไม่ได้ไปทำร้ายใครนึกพุทโธไม่ใช่ไป
เบียดเบียนใครแต่ว่านึกพุทโธได้กำไรนอกจากจะได้กำไรกับตัวแล้วก็ทำให้จิตวิญญาณนี้สามารถที่จะพัฒนาจากธรรมดาจนกระทั่งเป็นเทวบุตรเทวธิดาได้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงนำไปพินิจพิจารณาว่าชีวิตเราสมควรจะเดินไปทางไหนอย่าลืมคำที่ว่ายัสสะปาปังกตังกัมมังกุศเลนะปะหิยติโสมังโลกังปภาเสเสภมโตยันติมาบุคคลผู้ใดเมื่อทำบาปแล้วละเลิกจากการทำบาปแล้วก็นึกพยายามที่จะบริกรรมนึกพุทโธพอนึกพุทโธเนี่ยอารมณ์มันจะหายไปทันทีพออารมณ์มันหายไปจิตมันก็เป็นกุศลก็ไปสวรรค์มันก็ไม่เท่านั้นลัดนิ้วมือเดียวเทศนาวสานเนวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนาขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในพระธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถพัฒนาตัวของตนเองจากคนธรรมดาเป็นเทวบุตรเป็นเทวดาเป็นอย่างน้อยต่อไปก็บำเพ็ญกุศลเสมอไปก็จะมีความสว่างไสวดุจพระจันทร์ในวันเพ็ญที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้สะเอวัง